ทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนบรรจุน้ำยาล้างจานหลังจากที่เราใช้หมดแล้วนะครับจะนำตัวแกลลอนนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งครับโดยตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีครับดีกว่าปล่อยเป็นขยะพลาสติกนะครับโลกเรากว่าจะย่อยสลายก็ใช้เวลานะครับผมมันจะได้ไม่เป็นภาระของโลกเราครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน4 ลิตรครับผม